สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง TJ Channel จะพาถักผ้าคลุมผมลายดอกไม้สวยๆนะคะแบบนี้ค่ะถ้าใครอยากรู้ว่าถักยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะอุปกรณ์ไหมพรมหลากสีอาจจะใช้เป็นเศษไหมพรมก็ได้นะคะเพราะว่าใช้ไม่เยอะค่ะส่วนตัวผ้าคลุมผมจะใช้สีนี้เป็นตัวหลักในการถักนะคะและเข็มโครเชต์เบอร์ 3/0 ค่ะทำไหมพรมเป็นห่วงคล้ายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านดึงตึงๆให้เป็นปมค่ะต่อด้วยถักโซ่5ห่วงโซ่ถักซีลงในห่วงโซ่ห่วงที่1เพื่อเชื่อมสายโซ่ให้เป็นวงกลมนะคะตอนนี้เราจะได้วงกลมเล็กๆนะคะโดยที่มันจะมีรูอยู่ตรงกลางนะคะรูตรงนี้ค่ะถักโซ่3ห่วงโซ่ถัก F ลงไปในรูตรงกลางตรงนี้นะคะ11หลักค่ะดึงชายไหมพรมมาด้านซ้ายนะคะแล้วก็ถักครอบเพื่อเก็บชายไหมพรมไปด้วยค่ะตอนนี้เราถัก F ครบ11หลักแล้วนะคะรวมกับโซ่3ห่วงโซ่ที่เราถักตอนขึ้นแถวก็จะเป็น12หลักค่ะต่อไปให้ถัก C เชื่อมแถวนะคะโดยเชื่อมในหลักแรกเนี้ยค่ะให้เชื่อมในห่วงโซ่ห่วงที่3แถวที่1ถักเสร็จแล้วนะคะตัดไหมพรมออกค่ะต่อไปขึ้นแถวที่2นะคะเปลี่ยนไหมพรมสีใหม่ค่ะแทงเข็มโครเชต์ลงไปในช่องแรกตรงนี้นะคะควักไหมพรมสีใหม่ดึงผ่านเหลือชายไหมพรมไว้เล็กน้อยประมาณนี้นะคะเอาชายไหมพรมของสีเดิมตรงนี้ค่ะให้ดึงมาด้านซ้ายแล้วให้เราถักครอบเพื่อเก็บชายไหมพรมไปด้วยค่ะถักโซ่3ห่วงโซ่โซ่ที่เราถักขึ้นมานี้นับเป็น1หลักนะคะให้ถัก F อีก1หลักลงในช่องเดียวกันกับหลักโซ่เนี่ยค่ะหรือที่เรียกว่า V ค่ะอย่าลืมดึงชายไหมพรมมาด้านซ้ายเพื่อถักครอบเก็บชายไหมพรมไปด้วยเลยค่ะได้ V ตัวที่1แล้วนะคะต่อไปถัก V ตัวที่2ลงในช่องถัดไปค่ะ V ก็คือถัก F 2หลักลงในช่องเดียวกันนะคะถัก V แบบนี้ไปจนกระทั่งรอบวงเลยนะคะจะได้ V ทั้งหมด12 V ค่ะหรือ F ทั้งหมด24หลักตอนนี้เราถักมาครบ12 V แล้วนะคะต่อไปถัก C เชื่อมแถวค่ะเหมือนเดิมนะคะเชื่อมในหลักแรกนะค่ะเชื่อมในห่วงโซ่ห่วงที่3นะคะ
แถวที่2ถักเสร็จแล้วค่ะต่อไปจะขึ้นแถวที่3เปลี่ยนไหมพรมสีใหม่นะคะแทงเข็มโครเชต์ลงไปในช่องแรกตรงนี้ค่ะควักไหมพรมสีใหม่ดึงผ่านเอาชายไหมพรมดึงมาด้านซ้ายนะคะเพื่อที่เราจะได้ถักครอบเพื่อเก็บชายไหมพรมไปด้วยเลยค่ะถักโซ่1ห่วงโซ่ต่อด้วยถัก X 1หลักลงในช่องเดียวกันนะคะเว้นไป1ช่องนะคะแล้วถัก F 4หลักลงในช่องถัดไปค่ะเวลาถักอย่าลืมถักครอบเก็บชายไหมพรมไปด้วยนะคะถักโซ่1ถัก F อีก4หลักลงในช่องเดิมค่ะเว้นไป1ช่องถัก X 1หลักลงในช่องถัดไปค่ะเว้นไป1ช่องถัก F 4หลักลงในช่องถัดไปถักโซ่1ถัก F อีก4หลักลงในช่องเดิมนะคะเว้นไป1หลักถัก X 1หลักลงในช่องถัดไปค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งรอบวงเลยค่ะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งรอบวงแล้วนะคะต่อไปให้เราถัก C เชื่อมแถวค่ะโดยถักลงในช่องตรงนี้นะคะแถวที่3ถักเสร็จแล้วค่ะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมพรมออกนะคะต่อไปขึ้นแถวที่4ค่ะเปลี่ยนสีไหมพรมใหม่นะคะแถวที่4เราจะเริ่มถักที่ช่องตรงกลางตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านเหลือชายไหมพรมไว้เล็กน้อยประมาณนี้นะคะถักโซ่1ถัก X 1หลักลงในช่องเดียวกันค่ะต่อด้วยถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะช่องที่อยู่ใต้ X หลักเนี้ยค่ะถักลงในช่องตรงนี้นะคะซึ่งจะอยู่ในแถวที่2ค่ะ
ต่อด้วยถักโซ่7ห่วงโซ่ค่ะถัก x 1หลักลงในช่องตรงกลางตรงนี้นะคะถักโซ่7ห่วงโซ่เหมือนเดิมค่ะถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะช่องที่อยู่แถวที่2อยู่ใต้ x หลักนี้ค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกระทั่งรอบวงเลยค่ะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งถึงสุดท้ายของแถวแล้วนะคะถักโซ่7ค่ะถัก C เชื่อมแถวตรง x หลักแรกตรงนี้นะคะแถวที่4ถักเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่5ค่ะขึ้นแถวที่5ถัก x 1หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะถักโซ่1ต่อด้วยถัก x อีก1หลักลงในช่องเดิมค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงเลยนะคะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งจะสุดแถวแล้วนะคะจุดที่เราขึ้นแถวอยู่ตรงนี้นะคะถักโซ่7ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เราถักเริ่มตอนขึ้นแถวนะคะก็คือ x โซ่1แล้วก็ x ตอนที่เราถักตอนขึ้นแถวอะค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ต่อด้วยถัก C เชื่อมแถวลงบน x หลักนี้นะคะแถวที่5ถักเสร็จแล้วค่ะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมพรมออกนะคะดอกต่อไปเราจะถักถึงแค่แถวที่4นะคะเพราะว่าแถวที่5เราจะถักตอนต่อดอกอะค่ะก็คือถักแถวที่5ไปด้วยแล้วก็ต่อดอกไปด้วยอะค่ะส่วนสีของดอกไม้ให้สลับสีตามใจชอบได้เลยนะคะเวลาเราต่อดอกเราก็จะต่อตรงแถวที่5ตรงนี้นะคะต่อไปเราจะมาถักแถวที่5ของดอกนี้นะคะแล้วก็ต่อดอกไปด้วยค่ะถัก x 1หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะถักโซ่1แล้วก็ตามด้วย x อีก1หลักลงในช่องเดิมค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะให้จำไว้ว่าเราขึ้นแถวตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้เอาเข็มกลัดมาร์กไว้ถักโซ่3ห่วงโซ่แล้วเราก็จะไปต่อกับดอกที่1นะคะจะต่อที่แถวที่5ของดอกที่1ค่ะถัก x 1หลักลงในช่องของดอกที่1ตรงนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่3ถัก x 1หลักลงในดอกที่2ตรงนี้ค่ะถักโซ่3ห่วงโซ่
ถัก x 1 หลักลงในดอกที่1ช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในช่องของดอกที่2ตรงนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในดอกที่1ช่องนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในดอกที่2ช่องนี้ค่ะดอกที่1กับดอกที่2เราจะต่อถึงแค่ตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักแถวที่5ของดอกที่2ต่อให้เสร็จค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1 หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้ค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1 หลักลงในช่องถัดไปถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงเลยนะคะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งรอบวงแล้วตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของแถวที่5นะคะก็คือ x โซ่1แล้วก็ x ที่เราถักตอนขึ้นแถวอะค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ต่อด้วยถัก c เชื่อมแถวนะคะเชื่อมลงบน x หลักตรงนี้ค่ะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมพรมออกค่ะดอกที่1กับดอกที่2ต่อกันเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะในดอกที่3จะมาต่อกับดอกที่2ทำเหมือนกันเลยนะคะถักถึงแถวที่4ค่ะแล้วก็มาถักแถวที่5ต่อกับดอกที่2ทำเหมือนดอกที่2ต่อกับดอกที่1อะค่ะถักเหมือนกันเลยค่ะดอกที่1 2 3ต่อกันเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นดอกที่4นะคะเหมือนเดิมค่ะถักแค่4แถวแล้วก็ถักแถวที่5ต่อเข้ากับดอกที่1กับดอกที่2ดอกที่5ก็จะถักแถวที่4แล้วก็ถักแถวที่5ต่อเข้ากับดอกที่2กับดอกที่3ดอกที่6ก็จะถักแถวที่4แล้วก็ถักแถวที่5ต่อเข้ากับดอกที่4กับดอกที่5ค่ะต่อไปเราจะมาถักดอกที่4ต่อเข้ากับดอกที่1กับดอกที่2กันนะคะเราจะต่อที่5จุดนะคะช่องนี้เป็นจุดที่1ช่องนี้จุดที่2ช่องตรงกลางจุดที่3จุดที่4จุดที่5ให้สังเกตว่าเวลาเราต่อระหว่างดอกให้ต่อช่องตรงกลางนะคะ2ช่องระหว่างตรงกลางนี้เราจะไม่ต่อค่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะตรงนี้เป็นจุดที่1ตรงนี้จุดที่2ตรงกลางนี้จุดที่3จุดที่4จุดที่5 2ช่องระหว่างตรงกลางตรงนี้จะเว้นไว้นะคะต่อไปเราจะมาถักแถวที่5ของดอกที่4นะคะถักแล้วก็ต่อดอกไปด้วยค่ะถักเหมือนเดิมค่ะถัก x 1 หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะถักโซ่1แล้วก็ต่อด้วยถัก x 1 หลักลงในช่องเดิมค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะให้เราจำไว้นะคะว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้เอาเข็มกลัดมาร์กไว้ค่ะถักโซ่3ถักเชื่อมตรงจุดที่1นะคะถัก x 1 หลักลงในจุดที่1ค่ะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่3ถัก x 1 หลักเชื่อมตรงจุดที่2ตรงนี้นะคะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3
ถัก x 1 หลักเชื่อมตรงจุดที่3จุดตรงกลางระหว่างดอกตรงนี้นะคะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1 หลักเชื่อมตรงจุดที่4ตรงนี้นะคะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1 หลักเชื่อมตรงจุดที่5ตรงนี้นะคะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะเราถักดอกที่4เชื่อมกับดอกที่1กับดอกที่2เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะถักแถวที่5ของดอกที่4ต่อให้เสร็จค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่แล้วก็ถัก x 1 หลักลงในช่องถัดไปถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งรอบวงเลยค่ะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งรอบวงแล้วนะคะถึงตรงจุดเริ่มต้นของแถวแล้วค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ต่อไปให้ถัก C เชื่อมแถวค่ะตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของแถวที่5นะคะตรงนี้จะเป็น x โซ่1แล้วก็ x เราจะถัก C เชื่อมแถวลงตรง x หลักตรงนี้ค่ะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมพรมออกนะคะตอนนี้เราเชื่อมดอกที่4เข้ากับดอกที่1กับดอกที่2เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะถักดอกที่5เชื่อมต่อเข้ากับดอกที่2กับดอกที่3ค่ะถักเหมือนเดิมนะคะถักถึงแถวที่4ค่ะแล้วก็ถักแถวที่5เชื่อมต่อกับดอกที่2ดอกที่3จุดที่เชื่อมต่อจะมีอยู่7จุดนะคะตรงนี้เป็นจุดที่1ตรงนี้เป็นจุดที่2ตรงนี้เป็นจุดที่3ตรงนี้เป็นจุดที่4ตรงนี้เป็นจุดที่5ตรงนี้เป็นจุดที่6และตรงนี้เป็นจุดที่7ค่ะตรงนี้จุดที่1ตรงนี้จุดที่2ตรงนี้จุดที่3ตรงนี้จุดที่4ตรงนี้จุดที่5ตรงนี้จุดที่6ตรงนี้จุดที่7ให้เราสังเกตการเชื่อมต่อระหว่างดอกเราจะเชื่อมที่ช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ2ช่องระหว่างตรงกลางตรงนี้เราจะไม่เชื่อมค่ะเราจะเชื่อมตรงช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ2ช่องตรงนี้จะไม่เชื่อมถัก x 1 หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่1แล้วก็ถัก x อีก1หลักลงในช่องเดิมค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1 หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้นะคะถักโซ่3เชื่อมตรงจุดที่1ตรงนี้นะคะถัก x 1 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้นะคะถักโซ่3เชื่อมตรงจุดที่2ตรงนี้นะคะถัก x 1 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1 หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้นะคะถักโซ่3
เชื่อมที่จุดที่3ตรงนี้ค่ะถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่3ถัก x 1หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้ค่ะถักโซ่3เชื่อมต่อที่จุดที่4ตรงนี้นะคะถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3เชื่อมต่อที่จุดที่5ตรงนี้นะคะถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่3เชื่อมต่อที่จุดที่6ตรงนี้ค่ะถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่3ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3เชื่อมต่อที่จุดที่7ตรงนี้นะคะถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่3ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะตอนนี้เราเชื่อมดอกที่5เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะถักแถวที่5ต่อให้เสร็จค่ะเราจะถักแถวที่5ต่อให้เสร็จนะคะจนกระทั่งถึงตรงที่เราเริ่มขึ้นแถวตรงนี้ค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องถัดไปถักโซ่7ถัก x 1หลักลงในช่องถัดไปถักโซ่7ถัก x 1หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้เป็นจุดที่เราถักขึ้นแถวนะคะก็คือ x โซ่1แล้วก็ x ที่เราถักขึ้นแถวอะค่ะถักโซ่7ถัก c เชื่อมแถวลงบน x หลักนี้นะคะเมื่อเราต่อดอกเสร็จทั้ง5ดอกแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปจะเป็นดอกที่6ค่ะดอกที่6เหมือนเดิมค่ะถักแถวที่4แล้วก็ถักแถวที่5ต่อเข้าตรงนี้นะคะต่อเหมือนดอกที่3ต่อเข้ากับดอกที่1กับดอกที่2ตรงนี้ค่ะต่อเหมือนกันเลยนะคะจะไม่ได้ถักให้ดูค่ะถ้าท่านใดจำไม่ได้ก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะคะเมื่อต่อเสร็จทั้ง6ดอกแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะจะเห็นว่ามันจะมีร่องระหว่างดอกตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถักระหว่างร่องตรงนี้ให้เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะทำไหมพรมเป็นห่วงคล้ายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านดึงตึงๆให้เป็นปมค่ะเดี๋ยวเราจะถักตรงร่องระหว่างดอกนะคะร่องตรงนี้ค่ะเราจะถัก x 1หลักลงที่ช่องตรงนี้นะคะวิธีถักเดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะต่อด้วยถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก F 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ
ถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมพรมออกนะคะตอนนี้ระหว่างดอกของเราจะเป็นเส้นตรงแบบนี้แล้วนะคะจะไม่เป็นร่องแบบนี้แล้วค่ะให้ถักแบบนี้ทุกร่องเลยนะคะเมื่อเราถักร่องระหว่างดอกเสร็จแล้วชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปให้เราเก็บชายไหมพรมนะคะชายไหมพรมพวกนี้ค่ะเก็บทุกเส้นเลยนะคะโดยใช้เข็มโครเชต์ค่ะเดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะเก็บชายไหมพรมแบบนี้ทั้งชิ้นงานเลยนะคะต่อไปเราจะมาถักดอกไม้เพื่อเตรียมไว้ต่อที่ปลายสายของผ้าคลุมผมกันนะคะเริ่มถักเกสรดอกไม้ค่ะทำไหมพรมเป็นห่วงคลายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านถักโซ่1ห่วงโซ่ถัก x ลงในห่วงวงกลมตรงนี้6หลักค่ะดึงชายไหมพรมตรงนี้ให้แน่นๆนะคะ x ทั้ง6หลักก็จะเข้ามาชิดกันค่ะต่อไปให้ถัก c เชื่อมแถวนะคะถักลงไปที่ x หลักแรกค่ะเกสรดอกไม้ถักเสร็จแล้วนะคะตัดไหมพรมออกค่ะต่อไปจะเริ่มมาถักกลีบดอกเปลี่ยนสีไหมพรมใหม่นะคะแทงเข็มโครเชต์ลงไปในช่องแรกตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านเอาชายไหมพรมดึงมาด้านซ้ายนะคะเพื่อที่เราจะได้ถักครอบเก็บชายไหมพรมไปด้วยค่ะถักโซ่3ถัก F 2หลักลงในช่องเดียวกับโซ่หรือที่เรียกว่า V อะค่ะแล้วก็อย่าลืมถักครอบชายไหมพรมไปด้วยนะคะถักโซ่3ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันนะคะได้กลีบดอกไม้1ดอกแล้วค่ะถักโซ่3ถัก V ลงในช่องถัดไปค่ะถักครอบชายไหมพรมไปด้วยนะคะถักโซ่3ห่วงโซ่ต่อด้วยถัก C ลงในช่องเดียวกันค่ะตอนนี้เราถักได้ดอกไม้2กลีบแล้วนะคะถักต่อไปให้ได้6กลีบค่ะต่อไปเป็นกลีบสุดท้ายกลีบที่6ถักโซ่3ถัก V ลงในช่องถัดไปถักโซ่3ถัก C ลงในช่องเดียวกันค่ะ
ดอกไม้ของเราเสร็จแล้วนะคะ ถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมพรมออกค่ะ เก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยนะคะ ถักดอกไม้แบบนี้2 ดอกนะคะเพื่อที่จะไปต่อกับสายผ้าคลุมผม2 ข้างค่ะผ้าคลุมผมของเราหลังจากเก็บชายไหมพรมเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทั้ง3 ด้านฉะนั้นเราจะหันด้านไหนขึ้นมาด้านบนก็ได้ค่ะต่อไปเราจะมาถักสายของผ้าคลุมผมกันนะคะสายผ้าคลุมผมจะอยู่ที่ด้านข้างของสามเหลี่ยมนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะด้านนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราจะหันด้านไหนขึ้นมาก็ได้ค่ะ เราจะเริ่มถักสายผ้าคลุมผมที่มุมตรงนี้นะคะ ควักไหมพรมดึงผ่าน ถักโซ่1และต่อด้วยถัก x 1 หลักลงในช่องเดียวกันนะคะ ถักโซ่ให้มีความยาวของสายโซ่ประมาณ30เซนติเมตรนะคะ ก่อนจะถักโซ่ต่อเดี๋ยวจะพาเก็บชายไหมพรมตรงนี้ให้ดูก่อนนะคะ เก็บชายไหมพรมเสร็จแล้วถักโซ่ต่อให้มีความยาว30เซนติเมตรค่ะ เมื่อได้ความยาวของสายโซ่ตามที่เราต้องการแล้ว ต่อไปเราจะมาถักติดกับดอกไม้กันนะคะ ส่วนวิธีถักก็ดูตามกันไปเลยค่ะ ถัก C เพื่อให้สายโซ่ติดกับดอกไม้นะคะ โดยแทงเข็มลงไปตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้ถัก C ลงบนสายโซ่นะคะ ถัก C ช่องละหลักค่ะ ถักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดสายโซ่เลยนะคะ ตอนนี้เราถัก C มาจนกระทั่งสุดสายโซ่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะถัก X ลงในช่องตรงนี้3 หลักค่ะ ถัก X ลงในช่องตรงนี้7 หลักค่ะ ถัก X ลงในช่องถัดไปตรงนี้7 หลักค่ะ
ถัก x ลงในช่องตรงนี้3หลักนะคะถัก x ลงในช่องตรงนี้7หลักค่ะถัก x ลงในช่องตรงนี้7หลักค่ะถัก x ลงในช่องตรงนี้3หลักค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งสุดแถวแล้วนะคะมาถึงมุมอีกด้านหนึ่งที่เราจะถักสายผ้าคลุมผมค่ะถัก x 3หลักลงในช่องตรงนี้นะคะหลังจากนั้นให้ถักสายผ้าคลุมผมอีกข้างหนึ่งค่ะเราจะถักเหมือนอีกด้านหนึ่งที่เราถักมาก่อนหน้านี้นะคะสายข้างนี้จะไม่ถักให้ดูนะคะเพราะว่าจะถักเหมือนกันเลยค่ะถ้าท่านใดจะไม่ได้ให้ย้อนคลิปกลับไปดูนะคะตอนนี้เราถักสายผ้าคลุมผมเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะต่อไปเราจะมาถักริมผ้าคลุมผมกันค่ะถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะตอนนี้เราถักมาถึงตรงกลางระหว่างดอกแล้วนะคะเราจะถักลงที่ช่องตรงนี้นะคะส่วนช่องตรงนี้เราจะไม่ถักจะเว้นค่ะถักลงช่องนี้ถักลงช่องนี้ถักลงช่องตรงนี้นะคะส่วนช่องเนี้ยจะไม่ถักคือ2ช่องเนี้ยเราจะเว้นไว้ค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่7ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะตรงริมผ้าคลุมผมของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะให้เราถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบผ้าคลุมผมเลยค่ะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งรอบผ้าคลุมผมแล้วนะคะถักโซ่7ห่วงโซ่ถัก x 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะตอนนี้ชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปเราจะมาถักระบายของผ้าคลุมผมกันนะคะพลิกกับชิ้นงาน
เราจะถักระบายรอบผ้าคลุมผมกันค่ะถัก C ลงในโซ่ตรงนี้3หลักนะคะต่อด้วยถักโซ่15ห่วงโซ่ค่ะเอานิ้วหัวแม่มือจับห่วงโซ่ห่วงที่15ไว้นะคะแล้วถักโซ่ต่ออีก3ห่วงโซ่ค่ะจากนั้นพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในห่วงโซ่ห่วงที่15ควักไหมพรมดึงผ่าน5รอบค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่1ต่อด้วยถักโซ่อีก3ห่วงโซ่ค่ะถัก C ลงในช่องเดียวกันนะคะเสร็จแล้วให้ถัก C ต่อนะคะถัก C ลงในสายโซ่ช่องละหลัก5หลักค่ะต่อด้วยถักโซ่10ห่วงโซ่ค่ะถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะเราจะถักระบายแบบนี้นะคะไปจนกระทั่งรอบผ้าคลุมผมเลยค่ะถักระบายแบบนี้นะคะลงที่ริมผ้าคลุมผมทุกช่องเลยค่ะจนกระทั่งรอบผ้าคลุมผมเลยนะคะถักโซ่15ห่วงโซ่ถักโซ่3ห่วงโซ่ค่ะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในห่วงโซ่ที่15ควักไหมพรมดึงผ่าน5รอบค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มต่อด้วยถักโซ่1ค่ะถักโซ่3ถัก C ลงในช่องเดียวกันนะคะต่อด้วยถัก C ลงในสายโซ่ช่องละหลัก5หลักค่ะถักโซ่10ห่วงโซ่ถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะริมของผ้าคลุมผมก็จะถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบผ้าคลุมผมเลยค่ะตอนนี้เราถักริมผ้าคลุมผมเสร็จแล้วนะคะถักโซ่1และปิดชิ้นงานค่ะ
ชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยค่ะรีดด้วยเตารีดให้เรียบนะคะ เสร็จแล้วค่ะผ้าคลุมผมลายดอกไม้สวยๆของเรา ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TJ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ